ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนได้ยินเสียงพี่ลิวมอยสวัสดีครับฮัลโหลเทสฮัลโหลเทสฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีวันอาทิตย์วันนี้จะมาสอนเรื่องฝึกเขียนคันจิหมวดมนุษย์และร่างกายกันนะครับโอ้คอมบังวะมาเร็วมากคอมบังวะสวัสดีครับกินข้าวกันหรือยังเหมือนวันนี้อากาศจะเริ่มเย็นๆหน่อยแล้วนั้นเนี่ยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับคอมบังวะคอมบังวะโอ้แย่โอ้แย่วันนี้เนี่ยเราจะเป็นบทที่19กันแล้วนะครับก็คนที่ส่งการบ้านพี่ริวไปดูแล้วล่ะนะครับก็เขียนเก่งขึ้นเยอะมากนะครับก็ขอให้ฝึกต่อไปเนาะอีกไม่นานเราก็จะพิชิตคันจิ80ตัวได้กันแล้วนะครับคอมบังว่าทยอยกันมาแล้วใช่ไหมมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเควันนี้เนี่ยจะเป็นหมวดมนุษย์และร่างกายนะครับสวัสดีครับโอเคเตรียมปากกาดินสอกันให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราจะมาฝึกเขียนแล้วก็เรียนรู้คำศัพท์ไปด้วยกันนะครับคอมบังว่าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยเนาะคำแรกของวันนี้ที่เราจะเรียนกันก็คือคำว่ากุจิโคคือนะครับเอาง่ายๆก็คือปากนั่นแหละครับเนาะคอนนิจิวะทีนี้เนี่ยการเขียนนะครับก็เริ่มจากขีดซ้ายขวาล่างแล้วก็ปิดมันจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเหมือนปากของคนเรานี่แหละนะครับสวัสดีค่ะพี่ริวสวัสดีครับคอมบังว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับเคียวาอิเทงกิเดสึเนะอากาศเย็นนิดนึงเนาะ พี่ริวแพ้ฝนกับแพ้อากาศหนาวครับก็เลยอยู่เมืองไทยมีความสุขสุดๆละโอเคคำศัพท์ที่เราต้องเรียนรู้กันนะครับก็คือคำนี้คำนี้นะครับกุจิบุเอะนะครับก็เขียนคันจิตัวสี่เหลี่ยมที่เป็นกุจิที่แปลว่าปากครับแล้วก็ตัวฮึอันนี้ออกเสียงฮึเนาะ2 ขีดก็จะเป็นบุนะครับแล้วก็ตัวเอกุจิบุเอะก็คือการผิวปากนะครับสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับกุจิบุเอะก็คือผิวปากครับเนาะอีกคำหนึ่งที่เราต้องเรียนกันก็คือตัวนี้ครับคือจิเบนิมันต้องเกี่ยวอะไรกับปากนั่นแหละถ้าออกเสียงว่าคือจิเนาะก็เขียนปากแล้วก็ตามด้วยเบะ2 ขีดเสียงคูณแล้วก็นิคือจิเบนิก็คือลิปสติกนะครับลิปสติกที่ทาปากเขาเรียกว่าคือจิเบนินะครับต่อไปคำว่าจิงโคนะครับก็คือคนแล้วก็เขียนปากนะครับจิงโคแปลว่าประชากรนะครับจิงโคประชากรซึ่งประชากรก็คือคนที่มีปากมีเสียงนะครับก็เลยเป็นจิงโคโอเคไหมสวัสดีครับพี่ริววันนี้เลิกสอนไวเลยมีโอกาสเข้ามาดูพี่ริวโอ้สวัสดีครับผลเซนเซยินดีที่เข้ามาชม ดีใจจังเลยจริงๆพี่ริวแอบไปดูหลายครั้งนั้นเนี่ยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับ มาแล้วก็จะมีคำนี้นะครับฮิโตคุจิดาเกะทาเบรุยาวเนาะ ฮิโตคุจิดาเกะทาเบรุนะครับฮิโตเขียนว่าฮิโตะนะครับกุจิแปลว่าปากเนาะฮิโตคุจิก็คือ1 คำนะครับฮิโตะเนี่ยมาจากฮิโตสึที่แปลว่า1 อันนะครับไม่ใช่เป็นฮิโตะที่แปลว่าคนนะฮิโตคุจิ1 คำดาเกะแค่ก็จะเป็นแค่1 คำนะครับแล้วก็ตามด้วยทาเบรุที่แปลว่ากินเนาะก็จะกลายเป็นฮิโตคุจิดาเกะทาเบรุ
ก็คือจะกินแค่เพียง1คำอารมณ์ประมาณนี้นะครับอารมณ์เหมือนขอชิมนะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพี่ดิวยามาดะซังจีบสาว ไม่ติดทำไงครับเดี๋ยวอย่าเอาเรื่องหลังไมค์มาคุย โอเคคนอื่นเขาจะฟังไม่รู้เรื่องจุอันเรื่องพวกนี้ไปปรึกษาหลังไมค์นะครับ ฮิโตคุจิดาเกะทาเบรุก็คือรับประทานแค่เพียง1คำเท่านั้นอารมณ์ประมาณนี้โอเคไหมต่อนะครับปึ้งต่อไปก็คือคนคันจิตัวนี้นะครับคนนะครับซึ่งการออกเสียงก็จะเป็นฮิโตจินนินนะครับถ้าออกเสียงว่าฮิโตสื่อถึงคนจินสื่อถึงชาวเช่นชาวไทยชาวญี่ปุ่นจะเป็นจินแล้วก็นินหน่วยนับของคนจำนวน1คน2คน3คน4คนจะเป็นเสียงนินนะครับแล้วมันจะมีวิธีการอ่านในกรณีพิเศษญี่ปุ่นเขาบอกว่าโทคุเบสึนะโยมิคาตะนะครับก็จะเป็นโอโตนะผู้ใหญ่ฮิโตริ1คนฟุตาริ2คนนะครับมาเรามาดูคำศัพท์กันดีกว่านะครับฮิโตโกมิ ฮิโตโกมิฮิโตแปลว่าคนโกมิเป็นขยะนะครับอย่าแปลตรงๆนะอย่าแปลตรงๆนะครับฮิโตโกมินะครับคือสถานที่ที่มีคนเยอะๆนะครับเขาจะเรียกว่าฮิโตโกมินะครับไม่ได้สื่อถึงขยะนะแค่มันแปลตรงๆว่าเป็นขยะเฉยๆก็คือคนกองเต็มไปหมดเลยอารมณ์ประมาณนี้หรือเปล่านะพี่ริวไม่รู้ว่าจะแปลไทยยังไงนะครับอีกคำหนึ่งก็คือเมจินก็จำได้ไหมเหมือนพี่ริวจะสอนคำว่าเมเคงที่เป็นสุนัขมีชื่อเสียงสุนัขแสนรู้นะครับอันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นคนครับเมจินก็คือคนที่มีชื่อเสียงเฉพาะทางก็คือคนที่มีความสามารถเฉพาะทางนะครับเขาจะเรียกว่าเมจินนะครับอีกคำหนึ่งก็คือมนุษย์นิงเงนะครับก็จะเขียนคอนตามด้วยแงแล้วก็อึนนะครับนิงเงเนาะคือภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเสียงอึนจะออกเสียงยากที่สุดเพราะว่ามันไม่ใช่อึนนะครับคือพี่ริวเห็นน้องๆที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะบอกว่าพี่ริวเสียงอึนออกเสียงยังไงบางทีมันอึงบางทีมันอึนนะครับจริงๆแล้วภาษาญี่ปุ่นเสียงอึนไม่มีครับมันจะมีแค่งงก็คือไม่อ้าปากครับทำปากมิมไม่รู้ปากยังไงมิมแล้วก็เหมือนเรียนแบบเสียงโทรศัพท์สั่นลองดูครับลองดูนะครับนิงเงมเห็นไหมมันกับนี่เงนิงเงมโอเคไหมครับยากเนาะ ภาษาญี่ปุ่นยากจังเลยคำศัพท์ยาวๆมาดูตัวนี้นะครับ3人で遊んだ3人で遊んだนะครับ3人คือ3คนซังก็คือ3นะครับ3人で遊んだเขียนไม่สวยเลยเขียนไม่สวยเลยขอโทษครับประมาณนี้3人で遊んだ3人3คนเดะเป็นการบอกว่านี่โดย3คนนี้นะครับโดย3คนนี้อะไรล่ะก็อาซมดะมาจากคำว่าอาโซบุที่แปลว่าละเล่นอาซมดะเป็นรูปผันที่ว่าเล่นแล้วนะครับ3人で遊んだก็คือเล่นกันมาแล้ว3คนโอเคไหมครับคือภาษาไทยก็จะมีรูปอดีตคล้ายๆญี่ปุ่นนะพี่ริวว่าเช่นไปมาแล้วทำมาแล้วหรือสนุกมากเลยอร่อยมากเลยมันก็จะเป็นรูปอดีตได้เหมือนกันถูกไหมถ้ามันไม่กินถ้าสมมติเรายังไม่กินเราก็ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยมากหรืออร่อยน้อยนะครับดังนั้นใช้เทคนิคพวกนี้ในการผสานกับภาษาญี่ปุ่นได้นะครับโอเคตามกันทันใช่ไหมงั้นไปต่อเลยนะครับปึ้งมือเทชุนะครับคันจิตัวนี้เนี่ยสื่อถึงมือนะครับการเขียนก็1ขีด1 2แล้วก็ขีดลงสวัสดีนิดนึง
นะครับมันจะมีโทคุเบสึนะโยมิคาตะนะครับการอ่านแบบพิเศษไม่ใช่พิเศษโจซึเก่งจังเลยกับเฮตะไม่เก่งเลยนะครับอันนี้จะอ่านเป็นกรณีพิเศษไปเนาะมาดูคำศัพท์กันดีกว่านะครับคำศัพท์ก็คือมิกิเทะมิกิเทะนะครับมิกิก็คือมีกากบาทแล้วใช้ปากนะครับมิกิคือขวาแล้วก็เทะคือมือมิกิเทะมือขวาโอเคไหมครับแล้วก็อีกคำหนึ่งเทคุบิเทคุบินะครับก็คือเทะแปลว่ามือคุบิแปลว่าคอนะครับเทคุบิก็เลยกลายเป็นข้อมือนะครับเทคุบิข้อมือโอเคไหมอีกคำหนึ่งปรบมือฮักกุชุไม่ใช่สิอันนั้นมันฮักกุชุปรบมือนะครับฮะนี่แหละถูกแล้วพี่ริวเข้าใจผิดนะเนี่ยนึกว่าภาษาไทยพี่ริวผิดอีกแล้วฮักกุชุปรบมือนะครับโอเคไหมมาดูคำศัพท์ยาวๆกันนะครับอักุชุโวคาวาซึพี่ดูสับสนกับอันนี้แหละเมื่อกี้ฮักกุชุก็คือปรบมือส่วนอักุชุก็คือจับมือโอเคอักุชุนะครับอักุชุก็คือการจับมือที่มันเป็นการทักทายกันของต่างประเทศเขานะครับโซนฝรั่งเขาเนาะโอเป็นการบอกว่าจะทำอะไรนะครับคาวาซึคำว่าคาวาซึเนี่ยอารมณ์มันทำการแลกเปลี่ยนกันนะครับต่างคนต่างทำนะครับอักุชิโวคาวาซึก็คือจับมือกันอารมณ์ประมาณนี้นะครับเขาใช้คำว่าคาวาซึเพื่อสื่อถึงว่าทำร่วมกันไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งจะทำได้ใช่ไหมการจับมือมันต้องยื่นมือมาจับกัน2คนนะครับอักุชิโวคาวาซึจับมือกันอารมณ์ประมาณนี้นะครับจดไว้เนาะมาลุยกันต่อปึ้งเมะลูกตานะครับอ่านออกเสียงว่าเมะหรือมกเมะหรือมกมาดูกันว่ามีคำอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากตัวนี้เลยเมโตะคือจิเมโตะคือจินะครับเมะคือลูกตาเนาะโทและคือจิปากเมโตะคือจิก็ตากับปากนะครับหรือตาและปากแล้วแต่ว่าเราจะแปลยังไงโอเคนะครับต่อไปเมสกินะครับเมะก็คือตานะครับเจ้าตัวสกิเนี่ยมันก็คือเป็นกริยาของตาครับคือบางทีเนี่ยญี่ปุ่นเขาจะมีคำว่าเมสกิก็คือจะเป็นการสื่อทางตาครับอาจจะแบบว่าถ้าสมมติว่าสนุกสนานเฮฮาตาเขาก็จะเมสกิเขาเนี่ยมันก็จะวาวถ้าเขาโมโหเนี่ยเมสกิเขาก็จะมีไฟลุกเหมือนอนิเมะเนาะ นะครับดังนั้นดวงตาเป็นกระจกสะท้อนถึงความรู้สึกนะครับดังนั้นคนญี่ปุ่นเขาก็จะดูเมสกิเพื่อที่จะประเมินว่าคนนี้เขารู้สึกยังไงโอเคไหมครับมาอีกคำหนึ่งโมคุเทกินะครับก็คือโมคุเขียนว่าตาเหมือนกันแต่ออกเสียงว่าโมคุนะครับแล้วก็เทกิโอเคโมคุเทกิก็คือวัตถุประสงค์นะครับยากเนาะ โมคุเทกิวัตถุประสงค์นะครับมาคำยาวๆกันนะครับจิจิวะเมกะวารุยจิจิวะเมกะวารุยนะครับจิจิก็คือพ่อของฉันนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะเรียนมาว่าพ่อก็คือคุณพ่อเนาะก็จะเป็นโอโตซังถูกไหมครับแต่ถ้าพูดว่าจิจิสื่อถึงพ่อของฉันเหมือนโอกาซังก็สื่อถึงแม่นะแต่ถ้าบอกว่าฮาฮะก็จะเป็นแม่ของฉันโอเคไหมครับจิจิวะเขียนก่อน จิจิวะเมกะตาเนี่ยก็คือสื่อถึงลูกตาเนาะวารุยไม่ดี
วารุยจิจิวะเมกาวารุยพ่อเนี่ยพ่อของฉันเนี่ยตาไม่ดีนะครับคือความหมายเนาะโอเคไหมไปต่อนะครับปึ้งตาไปต่อไปหูก็มานะครับเจ้าตัวคันจิตัวหูเนี่ยหลายๆคนจะงงว่าเขียนยังไงนะครับลำดับตามนี้เนาะก่อนอื่นขีดซ้ายไปขวาก่อนแล้วก็ขีดลงมาแบบนี้2เส้น3เส้นแล้วก็ปิดที่เส้นนี้นะครับอ่านออกเสียงว่ามีมินะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ้าวมันเป็นมิไม่ใช่เหรอทำไมไม่อ่านออกเสียงว่ามิล่ะครับก็อย่างที่พี่ดิวบอกบ่อยๆครับว่าภาษาญี่ปุ่นเขามีสำเนียงจริงๆไม่ใช่สำเนียงหรอกมีคีย์อยู่3คีย์นะครับก็คือคีย์สูงคีย์กลางคีย์ต่ำซึ่งคีย์เนี้ยมันจะแอบแฝงอยู่ในตัวคันจิหรือคำศัพท์ซึ่งคันจิตัวนี้เนี่ยจะเป็นมีมิก็คือต่ำกลางมีมินะครับดังนั้นเราก็ต้องฝึกสำเนียงญี่ปุ่นไปด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ฝึกสำเนียงญี่ปุ่นด้วยเนี่ยเราจะฟังคนญี่ปุ่นพูดยากมากในขณะเดียวกันเราพูดไปคนญี่ปุ่นก็อาจจะฟังไม่เก็ตโอเคไหมครับดังนั้นสำเนียงสำคัญเนาะคีย์ก็สำคัญค่อยๆเรียนไปด้วยกันนะครับมิทาบุ มิทาบุดัตเตะ มิทาบุไม่สอนดีกว่าคำนี้พี่ดิวไม่ชอบ ไปเซิร์ชใน Google เองเลยแล้วจะรู้ว่ามิทาบุคืออะไรนะครับเป็นการบ้านนะครับใครไปเซิร์ช Google แล้วรู้รบกวนพิมพ์ในคอมเมนต์ให้พี่ดิวด้วยนะครับเอาเป็นการบ้านดีกว่าจะได้มีการทำกิจกรรมร่วมกันมิอุจิอันนี้ก็เก็บไว้เป็นการบ้านให้เพื่อนๆไปเซิร์ช Google นะครับมิทาบุกับมิอุจิว่าเป็นอะไรถ้ารู้แล้วคอมเมนต์ให้หน่อยเดี๋ยวพี่ดิวจะไปขำโอเคต่อเมโตะมิมินะครับเมโตะคือบางทีก็จะอาจออกเสียงว่าโทบางทีก็โทนะครับคือมันได้3คีย์สูงกลางต่ำเนาะมิจึงเมโตะมิโอเคไหมครับเมโตะมิ โอ้ยทำไมไปเซิร์ช Google เร็วจังอะรู้คำตอบแล้วเหรอเนี่ยโถเอ้ยมันก็คือตรงนี้อะเนาะ มาต่อดีกว่าโอ้เซิร์ชเร็วมากเลยเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมิมิโอฟุซากุนะครับคำนี้เนี่ยจะอ่านออกเสียงยากนิดนึงนะมิมิโอฟุซากุนะครับมิมิก็คือหูเนาะฟุซากุก็คือการใช้มือขวามือซ้ายอุดรูครับฟุซากุมิมิโอฟุซากุก็คือเป็นกริยาที่เอามือขวากับมือซ้ายมาปิดหูครับทำท่าไม่ได้ยิน คิโกเอะไนโกเมะนัมโมคิโกเอะมาเซนอารมณ์ประมาณนี้นะครับมิมิโอฟุซากุจำไว้นะครับปึ้งต่อไปอาชิเท้าหรือโซกุทาริรุทัสึมีความหมายเยอะมากนะครับเดี๋ยวเอาตัววิธีการเขียนก่อนนะครับจึงนี่เลยแล้วก็ขีดนะครับวิธีการจำตัวนี้เนี่ยก็คือข้างล่างมันเป็นคนใช่ไหมแล้วเขามีการใช้ปากชี้ไปที่เท้าแล้วก็บอกว่าเนี่ยเท้าอาชินะครับโอเคเรามาดูคำศัพท์กันโอ้แสดงว่าไปเสิร์ชหาความหมายกันมาแล้วใช่ไหม เร็วมากโอเคอาชิอาโตะนะครับอาชิก็คือเท้าอาโตะก็คือร่องรอยครับดังนั้นอาชิอาโตะก็คือร่องรอยของเท้าก็อาจจะใช้ตอนที่แบบอารมณ์ประมาณว่าหิมะตกแล้วเราเหยียบหิมะใช่ไหมแล้วมันจะมีรอยเท้าอะไรเงี้ยก็เป็นอาชิอาโตะหรือใครที่ดูโคนัน เมตันเตะโคนันนะครับก็เขาก็จะสังเกตใช่ไหมมีอาชิอาโตะของฮันนี่ไหมอะไรอย่างนี้นะครับอีกคำหนึ่งอาชิคุบิอาชิแปลว่าเท้าคุบิแปลว่าคออาชิคุบิก็จะกลายเป็นข้อเท้าอารมณ์ประมาณนี้เลยโอเคไหมครับ โอเคให้เป็นการบ้านอิโซกุอันนี้ให้ไปหากันเองดีกว่าเพื่อความสนุก
อ่ะเพื่อนๆลองไปหาดูซิว่าคำว่าอิโซกุหนึ่งเท้า มันแปลว่าอะไรนะครับแค่การสีภาพติดหู โอเคอ้าวทำไมเสียงพี่ดิวหายแล้วเนี่ย姉は足が速い姉は足が速いนะครับ姉พี่สาววะเป็นคำช่วยเนาะอาชิงะ速い姉は足が速いเนาะโอเคอาเนะพี่สาวว่าเป็นการอธิบายว่าพี่สาวนั้นเป็นยังไงอาชิเท้างะเป็นการชี้ไปที่เท้าครับหายายเร็วนะครับเป็นการชี้ไปที่เท้าพี่สาวว่าเนี่ยเท้าของพี่สาวฉันเนี่ยเร็วมากก็คือวิ่งเร็วนั่นแหละที่อยากจะบอกนะครับ ซับซ้อนเหลือเกินภาษาญี่ปุ่น ไหนดูสิมิมิทาบุติ่งหูถูกต้องแล้วครับเก่งจังเลยน้องเพิ่งเรียนสอนน้องได้ไหมได้หมดครับได้หมดเลย1คู่ถูกต้องแล้วครับ คือเซิร์ชข้อมูลกันเร็วจังเลยเนี่ยมาต่อนะครับต่อไปคือเด็กโคชิซึได้หมดนะครับเด็กเขียนแบบนี้ก็คือเขียนตัวอะแล้วก็เขียนตัว1นะครับคำว่าเด็กก็มาจากคนที่กำลังอ่านa i u e o แล้วก็นับ1 2 3 4 5ครับพอมารวมกันก็จะเป็นอะแล้วก็1เป็นเด็กนะครับดังนั้นนิยามของเด็กภาษาญี่ปุ่นก็คือคนที่กำลังท่อง a i u e o หรือคนที่กำลังนับอิจินิซังชิโกอารมณ์ประมาณนี้โอเคไหมนะครับมาดูคำศัพท์ดีกว่านะครับโคโดโมโคโดโม โคโดโมนะครับที่แปลว่าเด็กน้อยโคโดโมนะครับแน่นอนครับเริ่มต้นจากโคจะเป็นแนวเด็กเนาะโคอินุโคอินุนะครับก็จะเป็นลูกสุนัขนะครับหรือว่าสุนัขตัวน้อยๆที่ยังไม่โตนะครับโจชิโจชินะครับเขียนเป็นคุโนอิจิเคยสอนแล้วเนาะคุโนอิจิอ่านว่าผู้หญิงนะครับโจชิก็จะเป็นอย่างนี้เลยโอนนาโนโกะ โจชิก็คือเด็กผู้หญิงนะครับซึ่งเขาอาจจะสื่อถึงเด็กผู้หญิงที่โตขึ้นมาหน่อยแล้วก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กตัวเล็กๆเสมอไปนะเด็กผู้หญิงนะครับโจชิเนาะผู้หญิงเนี้ยการเขียนก็อย่างที่บอกครับคือประกอบด้วยฮิรางานะตัวคุคาตาคานะตัวโนะคันจิตัว1นะครับคือโนอิจิก็มารวมกันเป็นคือโนอิจิเป็นผู้หญิงนะครับสำหรับคุโนอิจิก็จะเป็นนินจาผู้หญิงเนาะ มาต่อดีกว่าคำศัพท์ยาวๆนะครับโคโดโมวะคาเซโนโกะโอ้โหถ้าแปลตรงๆนี้งงแน่ๆมาดูซิว่าเพื่อนๆจะงงกับคำนี้ไหมโคโดโมก็คือเด็กน้อยวะเป็นการอธิบายว่าเด็กน้อยเป็นยังไงนะครับโคโดโมวะเด็กน้อยเนี่ยเป็นยังไงอยากรู้ไหมเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอะไรอย่างนี้คาเซล่มคาเซโนโกะเป็นเด็กของลม งงโคโดโมวะคาเซโนโกะนะครับคือญี่ปุ่นเขาเชื่อว่าเด็กน้อยเนี่ยเป็นลูกหลานของสายลมครับอ้าวยิ่งงงไปใหญ่ คือเขาอยากจะสื่อว่าเด็กปล่อยให้ไปเล่นข้างนอกให้ไปโดนลมมันไม่ป่วยง่ายๆหรอกให้มันไปออกกำลังกายไปโดนลมข้างนอกนะครับความหมายของเขาเนาะโคโดโมวะคาเซโนโกะเราจะพูดกรณีที่อยากบอกว่าเด็กเนี้ยควรที่จะออกไปเล่นข้างนอกให้ไปโดนลมเพราะว่าเขาเป็นลูกหลานของสายลมอยู่แล้วอารมณ์ประมาณนี้นะครับโคโดโมวะคาเซโนโกะจำไว้เนาะลุยต่อผู้ชายโอโตโกะดันนั่นได้หมดนะครับ
วิธีการเขียนผู้ชายก็คือเริ่มต้นจากการเขียนทุ่งนานะครับแล้วก็การใช้แรงนะครับดังนั้นโอโตโกะก็คือคนที่ใช้กำลังณสถานที่ที่เป็นทุ่งนาเข้าใจง่ายดีเนาะมาดูตัวนี้คำศัพท์นะครับโอโตโกโนโกะโอโตโกโนโกะนะครับในเมื่อมีโกะแสดงว่ามันต้องเป็นเด็กนะครับเด็กผู้ชายเนาะโอโตโกโนโกะโอโตโกโนโกะเด็กผู้ชายนะครับถัดมาโอโตโกโนฮิโตะโอโตโกโนฮิโตะเขียนคันจิเหมือนกันเนาะจากเด็กเขียนเป็นคนนะครับก็จะเป็นคนที่เป็นผู้ชายนะครับโอโตโกโนฮิโตะก็คนที่เป็นผู้ชายอ่ะโอโตโกโนโกะก็เด็กที่เป็นผู้ชายโอเคไหมครับแล้วก็นี่ครับดันชิเมื่อกี้มีโจชิก็ต้องมีดันชินะครับดันชิก็จะเป็นเด็กผู้ชายนะครับก็อาจจะเป็นเด็กผู้ชายที่โตขึ้นมาหน่อยก็ใช้ดันชิได้เหมือนกันนะครับในโรงเรียนที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือฝ่ายผู้ชายก็จะเรียกผู้หญิงว่าโจชิฝ่ายผู้หญิงก็จะเรียกผู้ชายว่าดันชินะครับสื่อถึงเด็กชายแล้วก็เด็กหญิงอารมณ์ประมาณนี้นะครับโอเคคำศัพท์ยาวๆที่เราจะมาเรียนด้วยกันนะครับก็จะเป็นโอโตโกะมาซาริดะโอนนาโนโกะไม่เอาดีกว่า คำนี้ไม่สอนดีกว่าทำไมไม่สอนนั่นเหรอครับ พี่ริวไม่อยากยุ่งเรื่องพวกนี้นะครับพี่ริวรับได้ทุกเพศทุกวัยนะครับต่อไปโอนนะคือโนอิจิผู้หญิงโอนนะหรือโจนะครับก็จะเป็นคือโนอิจิโจชิเด็กผู้หญิงอันนี้สอนไปแล้วโอนนาโนฮิโตะก็จะเป็นคนที่เป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็โอนนาโตะโอโตโกะก็จะเป็นผู้หญิงและผู้ชายหรือผู้หญิงกับผู้ชายประมาณนี้นะครับทีนี้คำศัพท์ยาวๆก็จะเป็นตัวนี้เลยครับโอนนาโนโกะอุมาเรตะโอนนาโนโกะอุมาเรตะนะครับโอนนาโนโกะก็จะเป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหมงะเป็นการชี้นิ้วไปที่เด็กผู้หญิงครับว่าอุมาเรตะถือกำเนิดแล้วเขียนไม่สวยเลย ใช้เมาส์เขียนยากโอเคโอนนาโนโกะอุมาเรตะโอนนาโนโกะอุมาเรตะเด็กผู้หญิงถือกำเนิดแล้วอารมณ์ประมาณนี้น่ารักเนาะป้ายต่อไปกษัตริย์นะครับออกเสียงว่าโอนะครับกษัตริย์เนี่ยจะเรียกว่าโอซามะนะครับเราจะเขียนแบบนี้ซามะก็จะเป็นท่านนะครับแล้วก็คำศัพท์ตรงนี้มงกุฎนะครับเขาก็จะเรียกว่าโอคังโอคังเป็นมงกุฎของกษัตริย์เนาะแล้วก็โคคุโอโคคุโอก็จะเป็นกษัตริย์ที่ปกครองประเทศนะครับโอเคประมาณนี้อันนี้ตัดออกยาวเกินไปนะครับลุยต่อปึ้งอ้าวจบแล้ว ใช้เวลาไปกี่นาทีเนี่ยวันนี้โอเคไม่ถึง30นาทีนะครับก็คือพี่ริวจำได้หมวดไหนนะประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมที่เราเรียนกันเป็นชั่วโมงอันนั้นเยอะเกินถ้าประมาณนี้พี่ริวว่ากำลังดีนะครับก็จะมีกุจิเฮะฮิโตซาชิยุบิไกโกคุจิ3人手と足握手目と耳足が速い子供男と女男子王様人口の多い町女子用のお手洗い目標を立てるお金が足りない一足の靴ให้ลองไปฝึกอ่านดูนะครับแล้วก็ลองเขียนนะครับพี่ริวจะมีการบ้านให้เนาะซึ่งมีการโพสต์ไปตอนเช้าแล้วล่ะว่าเนี่ยพวกนี้เป็นการบ้านเอาไปเขียนกันนะครับก็จะมีการตัวนี้มันจะเป็นข้อสอบนะครับว่ากุจิเฮะเขียนยังไงฮิโตซาชิวิเขียนยังไงไกโกคุจิเขียนยังไงนะครับซันนิ่งอะไรอย่างนี้เทโตอาชิอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองไป
ฝึกเขียนกันนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะวันนี้สอนเร็วมากเกินค่ะ สอนเร็วตรงไหนครึ่งชั่วโมง ลองไปดูนะครับเสียงหายอันตรายมากช่วงนี้อากาศเย็นแล้วพี่ริวเสียงจะหายอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้มาทานยินดีด้วยครับอันนี้ก็โตไซมัสตาลองนะครับลองเอาไปฝึกดูนะครับเร็วครับ ถ้าเป็นชั่วโมงเนี่ยพี่ริวเสียงหายแน่เลยคิดว่านะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะครับคือพี่ริวสอนแล้วมีความสุขตรงที่เพื่อนๆเข้ามาดูนี่แหละ แล้วที่สำคัญก็คือมีเพื่อนๆหลายคนตั้งใจทำการบ้านส่งมาเยอะมากบางคนก็ส่งมาที่โพสต์บางคนก็ส่งมาส่วนตัวนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้าร่วมด้วยกันนะครับอีกไม่กี่ EP เราก็จะจบคันจิป.1 แล้วนะครับแล้วพี่ริวจะทำคันจิป.2 ต่อนะครับซึ่งคันจิป.2 เนี่ยมันก็จะอยู่ในหมวดของ N4 นะครับที่ทุกคนรอคอยเนาะสเต็ปแรกก็จะสอนเหมือนตัวคันจิ N5 นั่นแหละครับก็จะอธิบายก่อนว่าการจำคันจิ N4 แบบเถื่อนๆเนี่ยเขาจำกันยังไงนะครับก็เตรียมหากันได้เลยแต่ช่วงนี้เราเอามาสเตอร์ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเราเก่งขึ้นแค่ไหนแล้วนะครับก็ให้ลองไปทำข้อสอบ N5 ที่พี่ริวลงไว้นะครับสำหรับสอนเร็วแบบนี้จะตามไม่ค่อยทันนะคะไม่เป็นไรครับดูซ้ำได้นะครับพี่ริวอนุญาตให้ดูซ้ำได้วันละ300รอบนะครับดูซ้ำๆหลายๆรอบเดี๋ยวก็เก่งเชื่อพี่ริวอย่าคิดว่าดูครั้งเดียวแล้วจะเก่งได้นะครับเรียนหลายๆรอบเอาเนาะโอเคขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารู้พี่ริวรู้ว่าทุกคนรอ N4 กันอยู่ เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวจะทำเอกสารสวยๆมาสอนกันนะครับแล้วก็รูปแบบการสอนก็จะเหมือนเดิมนี่แหละก็จะทำคลิปเถื่อนๆออกมาสัก 2-3 คลิปให้ทุกคนรู้เคล็ดลับว่าแต่ละคันจิจำยังไงถึงจะจำได้เร็วนะครับหลังจากนั้นก็จะทำโครงการพิชิตคันจิ N4 ขึ้นมาคล้ายๆกับตัวนี้แหละเนาะก็ลุยไปด้วยกันนะครับเรียนไปด้วยกันขำๆสนุกๆนะครับก็แจ้งเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาชมก็อย่างที่รู้กันดีว่าการสอนของพี่ริวเนี่ยมันจะสอนมาแบบจากประสบการณ์นะครับดังนั้นเนี่ยสอนไม่ค่อยเป็นระบบก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยไปเรียนรู้กับครูที่เป็นครูสอนภาษาญี่ปุ่นเก่งๆเสริมทับขึ้นมานะครับสำหรับพี่ริวก็เป็นแค่การบันเทิงนะครับดูสนุกได้ถ้าได้ความรู้ไปพี่ริวก็ดีใจนะครับแต่ปกติแล้วสอน1 ชั่วโมงเนี่ยสาระจะมีแค่10 นาทีนะครับที่เหลือก็หากันอย่างเดียว โอเคมีจัดเพลย์ลิสต์ดูย้อนหลังไหมคะอยากตามเรียนแต่แรกตอนนี้งงไม่รู้เริ่มต้นอะไรอยู่ใน YouTube เลยครับก็คือใน YouTube เนี่ยเขาจะจัดเรียงเป็นเพลย์ลิสต์ได้เนาะพี่ดิวจัดเป็นเพลย์ลิสต์ไว้อารมณ์ประมาณว่าฮิรางานะคาตาคานะคันจิคำศัพท์อะไรอย่างนี้นะครับมีแยกไว้อยู่นะครับลองไปดูช่อง YouTube ของพี่ริวดูเนาะพี่ริวจัดไว้อยู่เป็นเพลย์ลิสต์นะครับแต่สำหรับ Facebook เนี่ยคือพี่ริวจัดเพลย์ลิสต์ไม่เป็น ลงไปจนไม่รู้เยอะแยะมากมายแล้วเพลย์ลิสต์ไม่รู้จัดยังไงนะครับ โอเคที่โรงเรียนไม่มีครูสอนมีแค่จีนแล้วครับแต่ในระบบออนไลน์เนี่ยมีครูเก่งๆสอนเยอะนะครับถ้าเราอยากเก่งก็อาจจะต้องพึ่งพาคุณครูสอนออนไลน์นะแต่พี่ดิวมีความคิดว่าคุณครูที่สอนออนไลน์เก่งๆมีเยอะมากนะครับก็ลองเซิร์ชดูเนาะก็หลักๆเนี่ยการเลือกคุณครูง่ายมากครับเราถูกจริตกับคนไหนก็เรียนกับคนนั้นเราชอบเสียงพูดเราชอบแนวการสอนอะไรอย่างนี้ก็จะได้เรียนด้วยกันยาวๆนานๆนะครับ ไม่ค่ะเรียนกับคุณครูคนเดียวค่ะยินดีครับยินดีเรียนไปด้วยกันอาจจะชิวๆนิดนึงนะครับสอนไปเรื่อยๆยาวๆไปจนถึง N1 เลยเนาะอาจจะใช้เวลาประมาณสัก 3-4-5 ปีก็สอนไปนะครับเบื่อกันไปข้างหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้โตไซมาโอยาสึมินาไซบายบายโอยาสึมิได้รับความรู้ทุกครั้งค่ะขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามนะครับโอเควันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาตัวนี้เนี่ยไปฝึกเขียนดูนะครับ
ยาวๆเลยค่ะยาวๆเลยสอนไปเรื่อยๆครับสอนไปเรื่อยๆเนาะค่อยๆเรียนกันนะครับไม่ต้องรีบเนาะก็ปีนี้เนี่ยใครไปสอบบ้างครับก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าตอนสอบคนไปเยอะพี่ดิวก็กังวลเรื่องโควิดเนาะถ้าใส่หน้ากากคงไม่เป็นไรมั้ง ก็ต้องระวังกันนะครับประเมินเอาเนาะว่าปลอดภัยไม่ปลอดภัยยังไงนะครับแต่สำหรับปีหน้าเนี่ยพี่ดิวมองว่าถ้าเราเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยช่วงปีหน้าเนี่ยพี่ดิวคงเริ่มสอนพวกคำช่วยของ N5 แล้วก็ปนกับพวก N4 อะไรเงี้ยพวกคันจิอะไรเงี้ยเพิ่มเติมเข้าไปเนาะก็ค่อยๆเรียนกันนะครับเพราะตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยพี่ดิวยังไม่ได้สอนตัวคำช่วยของ N5 แบบจริงๆจังๆเท่าไหร่เพราะว่าพี่ดิวกลัวงง กลัวสอนไปแล้วงงนะครับเพราะรูปแบบการสอนของพี่ดิวมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาอ่ะเพื่อนๆน่าจะงงแน่เลย เดี๋ยวจัดเวลาสอนให้นะครับเราเอาคันจิก่อนแล้วกันเนาะโอเคนะครับโอเคอาริงาโตะโกไซมัสบายพักผ่อนพรุ่งนี้ไปเรียนพรุ่งนี้ทำงานสู้ๆนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็ลืมขอบคุณเพื่อนๆที่กดถูกใจแล้วก็ช่วยกันกดแชร์นะครับเดี๋ยวมาตะ บายบายนอนหลับฝันดีครับโอยาสมินาไซมาตะอาชิตาเนะสวัสดีครับพี่ดิวสวัสดีครับสบายดีไหมช่วงนี้อากาศเย็นอ่ะพี่ดิวเสียงจะหายอีกแล้วเดี๋ยวถ้าพี่ดิวป่วยพี่ดิวอาจจะกลับไปเป็นมนุษย์ชั่วคราวนะฮ ะ ไม่มีแรงแปลงร่าง ป่วยทีไรไปเป็นมนุษย์ทุกทีเลยโอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณมากๆแล้วเราพันดีบาย